เรื่องใหม่สำหรับผมนะฮะผมไม่เคยในเรื่องของหน้านะครับวันนี้มาก็ถือว่าได้ประสบการณ์ใหม่แล้วก็ดูเป็นโปรดักที่น่าสนใจนะเหมาะสำหรับคนที่มีการตั้งเยอะซึ่งมันทำได้หลายอย่างนะฮะมันไม่ใช่แบบว่าตัวดัตเตอร์เบสของ SAP